ปุ่นอลัวอลัวมาบัดนี้พี่น้องเทบึมคือเก่าจ้ะโอ้ตกโอ้ยเฮียได้พี่น้องค่ะลายไหลแตกสัวกินกันจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู้ขู่สุกคนอีนางไล่มาละจ้ากินแซ่บแบบบานๆคือเกาละจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อีนางนี่ตำเกาเหลาทะเลก็จะมีข้าวปุ้นรัวผักขาแล้วก็มะละผักสลัดแบบจัดจานเลยพี่น้องมีกุ้งสดกุ้งสะดุ้งแล้วก็ปัดรูเรืองพี่น้องจ้ะแล้วก็มึกไข่เบาๆลายใหญ่ห่างนวลมันหลดจ้ะข้าวปุ้นอลัวความแดงน้ำเม็นกุ้งสะดุ้งอันนี้อัดจากมุมหลังบ้านนะคะใช่ครับกินกับมะละเข้ากันมือไข่แซ่บน้ำมันเฮียลงข้างล่างจากเสียงเอียงดอกเสียงใด ม
สียงหม้อใส่พี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะทางบ้านเพิ่นคุยกันก็สิเสียงดังจักหน่อยเด้อจ้ะนวดแซ่บกินบ่แซ่บจักสิกินเฮ็ดหยังแล้วเนาะแม่นบ่พี่น้องกุ้งสดกินเบาๆบ่ปากคือมันแสบกุ้งสะดุ้งกินอยู่มุมนี่จ้ะไปทุ่งหน้ากระหอนพี่น้องเขาว่าพายุสิเขาเขานครพนมพะนะโต๊ะลมเกือบลมใจหัว
เกือบลมใส่หัวกันโต๊ะก็ได้ แซ่บช่วงนี้บ่หิวข้าวจ้ะเป็นช่วงวันนั้นของเดือนพี่น้องวันนั้นของเดือนวันใดล่ะวันหวยออกบัดนี้สิได้เศร้าซื้อแล้วล่ะซื้อย่ำไหนก็บ่ถูกจักเทื่อฮ้อนมึนขาหมึกไข่อิ่มพี่น้องฝ้าวไปก่อนจ้ะได้เวลาไปหาลูกจ้ะพี่น้องจ้ะ
ได้เวลาไปหับน้องอันดาบ่าย2สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ